ดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องฟิล์มแมคโครซิมูรอนนะคะคลิปนี้ก็พากันอยู่กับรถแมคโครบูมยาวนะคะรถแมคโครก็เป็นของฮิตาชินะคะของกรมชลประทานนะคะเป็นงานขุดลอกคลองเก่านะคะขุดลอกให้ลึกกว่าเดิมนะคะเราจะพาขึ้นด้านบนนะคะบรรยากาศวันนี้ร้อนจัดนะคะแดดร้อนทั้งวันเลย
รถกระบะคันสีส้มเมื่อกี้ที่ใส่ถังน้ำมันก็จะเป็นรถของกรมชลนะคะดื่มน้ำนะคะสงสัยเขาจะพักเที่ยงกันแล้วนะคะเพราะใกล้ถึงเวลาแล้วเพราะว่าคันอื่นๆเขาก็จอดหมดแล้วนะคะคันนี้ก็หมดแคนแล้วคันนั้นก็จอดแล้วนะคะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะพามาถ่ายฝั่งนั้นนะคะคันหนึ่งต้นไม้บังอยู่นะคะเลยมองไม่เห็นแมคโครตรงนี้จะเป็นลำห้วยนะคะตรงนี้ข้างๆก็จะเป็นคลองน้ำนะคะไว้ให้สำหรับชาวนาทำนาปังนาปีนะคะเขาก็จะปล่อยน้ำไปใส่นานะคะไว้เพื่อทำนาปังต่อจากนาปีนะคะตรงนั้นก็จะเป็นไร่อ้อยนะคะช่วงนี้ก็เป็นฤดูตัดอ้อยแล้วนะคะเพราะว่าลงรับซื้ออ้อยเขาเปิดแล้วนะคะเป็นงานขุดลอกคลองเก่านะคะขุดลอกให้ลึกกว่าเดิมนะคะตรงนั้นก็จะไว้ใส่ท่อน้ำนะคะเวลาน้ำไหลผ่านมาแล้วก็ไว้ให้เจ้าของนาขึ้นเข้านานะคะเข้าออกนาเขาจอดพักเที่ยงกินข้าวนะคะได้เวลาพักแล้วก็จะขุดไปเรื่อยๆนะคะขุดไปถึงโน้นถึงคลองส่งน้ำใหญ่นะคะถึงฝายใหญ่เลยพักได้วะตา มาว่าท่านเลยว่าอันนี้มันเป็นฮิตาชิยังตามันเป็นบุมยาว18 เมตรอ๋อบุมยาวอ๋อความยาวของบุมนี่บ่ความยาวของแขน18 เมตรอ๋อเป็นฮิตาชิของยังฮิตาชิโอ้20 ปีเลยบ่ปาด รุ่นเก่าเลยรุ่นนี้คุณตาบอกเป็นรุ่นเก่าเกือบ20 ปีแล้วนะคะคันนี้ความยาวของ
แขนก็จะอยู่ที่18 เมตรนะคะค่ะส่วนวิดีโอชุดนี้ก็ขอลาคลิปไปกับรถแมคโครบูมยาวกับเป็นงานขุดลอกคลองเก่านะคะฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟรีแมคโครซิ่งอุดรด้วยนะคะคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ